10:58 นาทีนะครับวันนี้วันจันทร์ที่24 สิงหาคมพศ2569เป็นน้ำผักปั่นนะก็มีผัก3 ชนิดก็มีกระดุมเงินมีตำลึงหวานแล้วก็มีอะไรนะยอดผักแล้วก็ใส่เนื้ออะโวคาโดลูกหนึ่งนมแมคคาเดเมีย1 กล่องแล้วก็ใส่ผงคาคาใส่โปรตีนไปนิดนึงด้านบนก็เป็นผักที่เราเอาไปลวกในน้ำเดือดเนี่ยที่จริงมันปั่นไปแล้วแต่ว่ามันมีเป็นส่วนที่เหลืออยู่ก็แหววนี่คือด้านบนประมาณนี้แต่อาจจะไม่น่ากินนะอือ